อาทิรายงานคำให้สัมภาษณ์ของอเล็กซานเดอร์ บอตนิคอฟผู้อำนวยการสำนักงานสอบสวนรัสเซียหรือ FSB ที่กล่าวกับนักข่าวเมื่อวานนี้ว่าเจ้าหน้าที่รัสเซียเชื่อว่าสหรัฐสหราชอาณาจักรและยูเครนน่าจะอยู่เบื้องหลังเหตุก่อการร้ายที่งานคอนเสิร์ตในมอสโกเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาและว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังพยายามวิเคราะห์ข้อมูลที่อยู่ในมือทั้งนี้คำให้สัมภาษณ์ของบอตนิคอฟมีขึ้นภายหลังการประชุมร่วมกับสำนักอัยการรัสเซียและว่าหน่วยข่าวกรองรัสเซียกำลังทำทุกวิถีทางเพื่อสืบสาวหาตัวหน่วยงานที่วางแผนและผู้ให้เงินทุนปฏิบัติการกราดยิงดังกล่าวรวมทั้งทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งในและนอกประเทศขณะนี้จำนวนผู้เสียชีวิตล่าสุดเพิ่มขึ้นเป็น139คนในจำนวนนี้มีเด็ก3คนและมีผู้บาดเจ็บราว200คนขณะที่สมาชิกสภานิติบัญญัติรัสเซียหลายคนก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวเพื่อผลักดันให้รัสเซียนำโทษประหารชีวิตกลับมาใช้อีกครั้งเพื่อลงโทษมือปืนผู้ก่อเหตุในงานคอนเสิร์ตโดยรองประธานสภาดูมาเสนอให้จัดการลงประชามติในเรื่องนี้ซึ่งปรากฏว่ามีสสสนับสนุนหลายคนด้านนายเวียเชสลาฟโวโลดินประธานสภาดูมาได้ปฏิเสธแนวคิดเรื่องการจัดทำประชามติพร้อมชี้ว่าการรื้อฟื้นโทษประหารเป็นหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญที่สามารถตัดสินใจได้อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีปูตินก็ได้ส่งสัญญาณไม่เห็นด้วยกับแนวคิดการนำโทษประหารกลับมาใช้โดยกล่าวระหว่างเป็นประธานในงานด้านการศึกษาและศิลปินรุ่นเยาว์ว่าหลักมนุษยธรรมและความเมตตาเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องนำมาพิจารณาหลังเหตุกราดยิงในงานคอนเสิร์ตและว่าหลักคุณธรรมเหล่านี้จะช่วยให้เรารวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อสนับสนุนให้กำลังใจเหยื่อผู้เสียชีวิตและช่วยให้เราเข้มแข็งและว่าศิลปินและนักศึกษาจะเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมผลักดันหลักคุณธรรมเหล่านี้ในสังคมของผู้คนรวมทั้งใช้เป็นตัวกำหนดอนาคตของรัสเซียซึ่งคำพูดของปูตินทำให้มีความพยายามตีความกันว่าผู้นำรัสเซียกำลังเตือนสติเหล่าสสรัสเซียในความพยายามที่จะนำโทษประหารกลับมาใช้กับกลุ่มมือปืนที่ก่อเหตุทั้งนี้รัสเซียมีการยกเลิกโทษประหารไปแล้วเมื่อปี 2542 หรือเมื่อ 25 ปีที่แล้วขณะที่ความขัดแย้งระหว่างมอสโกกับเคียฟอาจจะไปถึงจุดที่บรรดาชาติสมาชิก EU จำเป็นต้องประจำการทหารในยูเครนเพื่อต้านทานการรุกคืบของรัสเซียดามิทรี คูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนกล่าวเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ระหว่างให้สัมภาษณ์กับสื่อโพลิติโกเมื่อวันจันทร์คูเลบาคร่ำครวญต่อกรณีที่ตะวันตกลดความช่วยเหลือด้านการทหารที่มอบแก่เคียฟในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาคูเลบาต้องการแพทริออตขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศที่ผลิตโดยสหรัฐซึ่งเขาย้ำว่ามีความจำเป็นต่อเคียฟสำหรับเล็งเป้าหมายสกัดฝูงบินขับไล่ของรัสเซียที่พึ่งพาระเบิดนำวิถีทางอากาศเป็นหลักนั่นคือเหตุผลว่าทำไมยูเครนถึงสูญเสียฐานที่มั่นต่างๆเป็นอีกครั้งที่คูเลบาแสดงความเสียใจต่อบรรดาสสรีพับลิกันที่ยังคงขัดขวางความพยายามของรัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนที่ผลักดันเงินช่วยเหลือก้อนใหม่ 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่จะมอบแก่ยูเครนกระนั้นเขาก็ปฏิเสธตอบคำถามกรณีที่เยอรมันอีกชาติพันธมิตรลังเลจัดหาขีปนาวุธพิสัยไกลทอรัสให้แก่เคียฟโดยเขาบอกว่าเบื่อหน่ายกับคำถามนี้อย่างไรก็ตามคูเลบาหลีกเลี่ยงที่จะวิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงแห่งฝรั่งเศสหลังจากที่เมื่อเดือนที่แล้วมาครงบอกว่าเขาจะไม่ตัดความเป็นไปได้ของการส่งทหารจากบรรดาชาติสมาชิกนาโตเข้าไปยังยูเครนแม้ความเห็นของผู้นำฝรั่งเศสนำมาซึ่งเสียงปฏิเสธจากบรรดาผู้นำรัฐสมาชิกนาโตอื่นๆซึ่งเน้นย้ำว่าไม่มีแผนส่งทหารตะวันตกไปยังยูเครนก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีปูตินระบุว่าคำกล่าวอ้างของเคียฟและบรรดาผู้สนับสนุนต่างชาติที่บอกว่ารัสเซียจะเล็งเป้าเล่นงานสมาชิกนาโตเป็นเรื่องไร้สาระอย่างไรก็ตามในการให้สัมภาษณ์อีกครั้งปูตินเน้นย้ำว่ามอสโกจะปฏิบัติการกับทหารตะวันตกในฐานะพวกแทรกแซงหากพวกเขาประจำการในยูเครนและจะตอบโต้อย่างสาสมส่วนรองประธานรัฐสภารัสเซียปีออตอลสตอยเตือนมาโครงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเราจะสังหารทหารฝรั่งเศสทุกนายที่ย่างเท้าเข้าสู่แผ่นดินยูเครนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ